สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะแนนมีเมนูทอดมันแบบใหม่มานำเสนอค่ะซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างทอดมันกับไข่เจียวนั่นเองชื่อเมนูก็คือทอดมันไข่เจียวหมูสับค่ะเรามาเริ่มทำทอดมันไข่เจียวหมูสับกันเลยนะคะเริ่มจากผสมส่วนผสมทุกอย่างเลยค่ะไข่ไก่นะคะพริกแกงค่ะก็คนก่อนให้พริกแกงนะคะละลายเข้ากับตัวไข่แล้วใส่หมูสับค่ะก็ตามด้วยถั่วฝักยาวนะคะใบมะกรูดซอยค่ะพริกชี้ฟ้าแดงซอยค่ะแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะเกลือก็น้ำตาลค่ะก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะพอเข้ากันดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราเอาไปทอดกันค่ะหลังจากเราผสมส่วนผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะมาทอดกันเลยค่ะเอาน้ำมันร้อนนะคะก็หยอดลงไปเลยหยอดเป็นแผ่นๆเลยค่ะหยอดไปเรื่อยๆจนหมดนะคะมันจะทอดไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะตกแต่งเพิ่มนิดนึงค่ะสำหรับสูตรและวิธีการทำนะคะสามารถติดตามชมได้ทาง foodtower.tv ค่ะ